ถ้าอนิเมะหรือมังงะเรื่องไหนไม่มีดราม่าก็แสดงว่าไม่ดังซึ่งหมอยาโคมแดงของเรามีดราม่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความดังอย่างแน่นอนซึ่งเรื่องที่ดราม่าไปก็ไม่พ้นเรื่องจักรพรรดิเปโดจักรพรรดิชอบเด็กโดยเด็กที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงหญิงสาวที่มีอายุน้อยๆเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่ดราม่าแต่หมายถึงเด็กหญิงรุ่นชั้นประถมซึ่งแน่นอนว่าดราม่านี้ไม่ได้เพิ่งมีมันมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเป็นนิยายตั้งแต่ตอนเป็นมังงะในตอนงานเลี้ยงอุทยานมีการพูดถึงและเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของอดีตจักรพรรดิที่หลงไหลในเด็กรุ่นประถมซึ่งในตอนนั้นเป็นเรื่องราวของพระสนมหลี่สู้ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องตอนนั้นขนาดว่ายังไม่ได้เล่าเรื่องราวของจักรพรรดิชอบเด็กแบบลึกซึ้งสักเท่าไหร่เป็นเพียงแค่ลักษณะของคำพูดที่เล่าให้กับเมาฟังเท่านั้นยังมีดราม่าขึ้นมาได้แต่พอมาในตอนล่าสุด EP ที่33ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวของอดีตจักรพรรดิชอบเด็กอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นการเฉลยเลยว่าอดีตจักรพรรดิที่มีรสนิยมชอบเด็กเหตุผลก็เพราะโดนแม่ของตัวเองควบคุมบงการบีบบังคับมาตลอดทำให้มีอาการ PTSD กับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ถึงขนาดว่าถ้าต้องพูดคุยหรือว่าแค่สัมผัสตัวเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วเท่านั้นยังไม่พออดีตจักรพรรดิยังโดนอัญชิที่เป็นสนมแต่ว่าเริ่มที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วข่มขู่ถึงเตียงยิ่งทำให้อดีตจักรพรรดิเป็นบ้าเข้าไปอีกซึ่งในตอนงานเลี้ยงในสวนพระสนมหลี่สู้เป็นเพียงแค่การเล่าเรื่องยังมีดราม่าคราวนี้เป็นการเฉลยเนื้อเรื่องแบบละเอียดถึงขนาดย้อนพาไปดูอดีตเห็นภาพเห็นการกระทำของทุกตัวละครเห็นสีหน้าท่าทางเห็นอารมณ์ว่ามันดาร์กแค่ไหนแน่นอนว่าดราม่าก็ต้องหนักกว่าคราวก่อนอยู่แล้วซึ่งใน EP ที่33ไม่ใช่ของอดีตจักรพรรดิคนเดียวยังเป็นเรื่องราวดาร์กของอัญชิอีกด้วยซึ่งหลังจากอนิเมะตอนนี้ได้ออนแอร์ไปผู้เขียนเรื่องนี้นั่นก็คืออาจารย์นัทสึก็ได้โพสต์ลงใน X ว่าเหตุผลที่จักรพรรดินีทรงปกป้องจักรพรรดิองค์ก่อนมากจนเกินไปก็เพราะว่าพระนางไม่สามารถปกป้องลูกชายของพระองค์จากพระสนมคนอื่นๆได้อย่างเต็มที่ในขณะที่พระองค์ยังทรงเป็นองค์ชายน้อยอยู่ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าความหมายของโพสต์ที่อาจารย์นัทสึได้โพสต์เอาไว้มีความหมายว่ายังไงเราไปเริ่มกันเลยซึ่งเมื่อดูจากโพสต์เมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยอดีตจักรพรรดิมีใบหน้าที่งดงามระดับเทพบุตรซึ่งพูดเรื่องนี้ทีไรอดนึกถึงจินชิไม่ได้ทุกทีซึ่งความงามระดับเทพบุตรเนี่ยมันก็เป็นข้อดีเพราะว่าเป็นการเสริมบุคลิกของจักรพรรดิว่านอกจากจะเป็นประมุขของแผ่นดินผู้มีอำนาจแล้วยังมีรูปโฉมที่งดงามอีกนี่มันเจ้าชายในฝันชัดๆแต่นั่นแหละคือปัญหาได้เหมือนกันเพราะในวังหลังที่เต็มไปด้วยสนมนางกำนันและขันทีที่อาจจะไม่ได้สัมผัสชายจริงๆมานานสนมบางคนได้เจอจักรพรรดิแค่ครั้งเดียวคือตอนเข้ารับตำแหน่งสนมแล้วจักรพรรดิก็ไม่เคยเสด็จมาหาอีกเลยทั้งชีวิตซึ่งจักรพรรดิในประวัติศาสตร์จีนบางพระองค์มีสนมมากกว่า 1,000 คนแต่ในความเป็นจริงมีสนมเพียง 10-20 คนเท่านั้นที่มีโอกาสได้อยู่กับจักรพรรดิที่เหลืออีกหลายร้อยคนอาจจะไม่มีวันได้เจอพระองค์อีกเลยตลอดชีวิตซึ่งก็แน่นอนจักรพรรดิมีเพียงแค่คนเดียวจะไปหาสนมตั้ง1,000 คนก็ไม่ต้องทำงานอื่นเพื่อแผ่นดินกันพอดีและเมื่อเวลาผ่านไปพวกเธอก็จะถูกลืมในที่สุดและยกให้ไปเป็นสนมของจักรพรรดิองค์ต่อไปโดยที่จักรพรรดิองค์ต่อไปก็ไม่มาหาเหมือนเดิมเพราะไม่มีจักรพรรดิมาหานี่แหละบางคนถึงได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ลับๆกับคนใกล้ชิดอย่างเช่นขันทีแล้วก็นางกำนันของตัวเองแต่ลองคิดดูว่าถ้าผู้หญิงเหล่านี้เห็นองค์ชายน้อยผู้งดงามหน้าตาดีกำลังวิ่งเล่นตามภาษาเด็กอยู่ในวังหลังองค์ชายน้อยรูปงามนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นของเล่นของพวกเธอได้ซึ่งเด็กที่เติบโตมาพร้อมกับการถูกล่วงละเมิดบ่อยๆบางครั้งเด็กเหล่านี้โตขึ้นอาจจะปิดกั้นตัวเองแล้วหวาดกลัวต่อทุกสิ่งหรือบางพวกอาจจะกลายเป็นผู้กระทำเพื่อควบคุมสถานการณ์และรู้สึกทำให้ตัวเองมีอำนาจและอดีตจักรพรรดิก็เป็นไปในทางที่2เพราะว่าอดีตจักรพรรดิเริ่มที่จะใช้อำนาจเหนือเด็กผู้หญิงเพื่อชดเชยสิ่งที่เคยถูกทำกับตัวเองนี่คือวัฏจักรของการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนบางคนจะเห็นในข่าวคนร้ายที่คุกคามคนอื่นหลายคนก็เคยโดนแบบนี้แบบเดียวกันในวัยเด็กแต่ไม่ว่าอดีตของเขาจะเป็นยังไงมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้การกระทำของเขาถูกต้องได้เหตุการณ์ในวัยเด็กทำให้อดีตจักรพรรดิเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากเหยื่อกลายเป็นผู้กระทำซะเองซึ่งจากอนิเมะ EP ที่33ก็ได้มีการเฉลยถึงสาเหตุรสนิยมชอบเด็กของอดีตจักรพรรดิว่าเป็นเพราะจักรพรรดินีผู้เป็นแม่ของอดีตจักรพรรดิคอยกุมอำนาจทุกอย่างส่วนอดีตจักรพรรดิเป็นได้เพียงแค่หุ่นเชิดแล้วทำไมจักรพรรดินีถึงได้ตามติดลูกชายเป็นเงาตามตัวและควบคุมลูก
ขนาดนั้นถ้าดูเผินๆหลายคนอาจจะคิดว่าเธอเป็นแม่ที่ใจร้ายโหดร้ายกดดันลูกข่มขู่ลูกตลอดเวลาแต่ถ้าขุดลึกลงไปจริงๆนี่เป็นพฤติกรรมของแม่ที่ปกป้องลูกมากจนเกินไปแม่ของอดีตจักรพรรดิไม่ได้ใจร้ายแต่เธอพยายามปกป้องลูกแบบสุดโต่งซึ่งพฤติกรรมของพ่อแม่ที่หวังดีสุดๆแต่กลับทำให้ลูกโตขึ้นมาอย่างเปราะบางและมีปัญหาทางจิตใจผลของมันคือถ้าถูกกดดันตั้งแต่เด็กกลายเป็นต้องระวังระแวงเสมอถ้าถูกห้ามนู่นห้ามนี่จะกลายเป็นคนที่อยู่ในกรอบไม่กล้าคิดนอกกรอบถ้าถูกบังคับให้กลัวทุกสิ่งโตขึ้นก็จะกลัวทุกอย่างกลัวทุกคนไม่ไว้ใจใครซึ่งผลที่ได้ก็อย่างที่เราเห็นอดีตจักรพรรดิไม่รู้วิธีที่จะอยู่ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงแต่โตมาในสภาวะที่กลัวผู้หญิงและใช้อำนาจกับคนที่ไม่มีทางสู้ก็คือเด็กผู้หญิงแทนทั้งหมดนี้กลายเป็นความหวังดีจากแม่ที่ย้อนกลับมาทำร้ายลูกชายซึ่งจักรพรรดินีก็คงไม่รู้ตัวว่าพฤติกรรมควบคุมลูกไม่ว่าจะเป็นเพื่อการบงการหรือเพื่อการปกป้องก็ตามพฤติกรรมของเธอไม่ได้ช่วยให้ลูกปลอดภัยขึ้นแต่กลับทำให้ลูกขาดความมั่นใจและสุดท้ายเมื่อกดดันมากๆก็เกิดภาวะ PTSD ต่อผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นชนวนทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดภายหลังโดยที่จักรพรรดินีก็คิดไม่ถึงเหมือนกันซึ่งผมจะไม่พูดหรอกนะว่าอดีตจักรพรรดิองค์นี้สมควรได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเพราะว่าพระพันปีอัญชิซึ่งขนาดตอนนั้นยังเป็นเด็กยังเคยคิดในใจตอนที่เห็นอาการ PTSD ของอดีตจักรพรรดิกำเริบว่าคนนี้ไม่ได้คู่ควรที่จะเป็นประมุขของแผ่นดินเลยสักนิดเดียวลองคิดดูถ้าเกิดมีขุนนางทหารหรือประชาชนเห็นตอนอดีตจักรพรรดิกำลังสั่นกลัวผู้หญิงจนน้ำตาไหลอยู่แบบนี้ประเทศคงล่มสลายแล้วแน่ๆเพราะคงไม่มีใครไว้ใจให้ผู้นำแบบนี้ปกครองประเทศซึ่งเรื่องนี้ถ้าเจาะลึกลงไปอีกเรื่องนี้มีรายละเอียดที่ซับซ้อนจักรพรรดินีมีองค์ชายอยู่3คนซึ่งแน่นอนว่าลูกคนโตถูกเตรียมให้ขึ้นเป็นจักรพรรดิและให้ความสำคัญตามลำดับองค์ชายลดหลั่นกันมาเรื่อยๆโดยองค์ชายคนโตหรือที่เรียกว่าองค์ชายรัชทายาทจะได้รับการศึกษาแบบเต็มรูปแบบทั้งยุทธศาสตร์การปกครองและการบริหารบ้านเมืองมีขุนนางและครูเข้ามาสอนมาอบรมโดยเฉพาะเป็นศูนย์กลางของการอบรมเติบโตมาพร้อมแรงกดดันมหาศาลแต่ก็ได้เรียนรู้ทักษะของความเป็นผู้นำมีความเข้มแข็งถัดลงมาเป็นองค์ชายคนรองซึ่งถูกวางสถานะเป็นตัวสำรองที่ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาซึ่งก็จะได้รับการศึกษาคล้ายๆกับพี่ชายที่เป็นรัชทายาทแต่ไม่ได้ถูกคาดหวังมากนักอาจจะถูกส่งไปปกครองเมืองไกลๆเพื่อสร้างบารมีให้กับตระกูลถ้ารัชทายาทมีปัญหาองค์ชายคนรองก็จะต้องสามารถขึ้นแทนพี่ชายได้ส่วนองค์ชายคนสุดท้องเป็นเด็กที่ไม่ได้มีใครคาดหวังก็จะไม่ได้รับการเตรียมพร้อมให้เป็นจักรพรรดิเหมือนอย่างพี่ชายทั้ง2คนแต่ก็มีข้อดีซึ่งก็คือการเติบโตแบบมีอิสระมากขึ้นแต่ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยซึ่งในกรณีนี้อดีตจักรพรรดิถูกเลี้ยงดูแบบองค์ชาย3ซึ่งอยู่ในสถานะของเด็กที่ไม่ได้ถูกวางอนาคตทางการเมืองไว้ลองจินตนาการดูว่าเด็กคนหนึ่งเกิดมาเป็นลูกคนสุดท้องไม่มีใครคิดว่าเด็กคนนี้จะได้เป็นจักรพรรดิแต่วันหนึ่งทั้งพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองตายเพราะโรคระบาดไปทั้งคู่สุดท้ายภาระกลับมาตกอยู่ที่น้องคนสุดท้องที่ไม่ได้เตรียมตัวให้ขึ้นครองบัลลังก์เลยการที่ต้องจับพลัดจับผลูมาเป็นจักรพรรดิแถมยังต้องเผชิญหน้ากับขุนนางสนมและกลุ่มอำนาจที่มีคนไม่หวังดีอีกเยอะแยะมากมายและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดอดีตจักรพรรดิไม่สามารถที่จะหนีไปไหนได้เลยต้องเผชิญชะตากรรมนี้แม้ว่าตัวเองจะหวาดกลัวก็ตามแม้กระทั่งผู้หญิงอย่างอัญชิยังสามารถมาข่มขู่อดีตจักรพรรดิได้ถึงเตียงซึ่งเมื่อนึกถึงทั้งใบหน้าและก็ลักษณะของอดีตจักรพรรดิแล้วก็อดนึกถึงจินชิไม่ได้จินชิงดงามเหมือนอดีตจักรพรรดิยังกับแกะแต่ทำไมจินชิถึงไม่ตกเป็นเหยื่อเมื่อดูจากสถานะแล้วจินชิอยู่ในสถานะลูกคนที่2หรือก็คือองค์ชายรองซึ่งองค์ชายคนรองหน้าที่ก็คือตัวสำรองที่ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาได้รับการศึกษาเลี้ยงดูไม่ต่างจากจักรพรรดิถ้าจักรพรรดิมีปัญหาองค์ชายรองคนนี้ก็ต้องขึ้นเป็นจักรพรรดิแทนได้ก็เลยถูกดูแลอย่างดีจินชิมีพระพันปีอัญชิที่ปกป้องอย่างใกล้ชิดและยังมีเกาซุ่นคอยคุ้มกันไม่ถูกทำอะไรแบบนั้นแน่นอนจึงทำให้ไม่มีนิสัยวิปริตเกิดขึ้นแต่เรื่องจ้วงน้ำผึ้งให้เมาดูจากนิ้วนี่ไม่รู้ไปได้นิสัยนี้มาได้ยังไงสงสัยน่าจะคิดเองซึ่งสุดท้ายนี้ดราม่าที่เกิดขึ้นอาจจะมีส่วนมาจากความแตกต่างของเนื้อเรื่องส่วนปกติกับส่วนที่เป็นดราม่าอดีตจักรพรรดิซึ่งเนื้อเรื่องค่อนข้างต่างกันมากๆเนื้อเรื่องโดยรวมที่ผ่านมาเดินเรื่องค่อนข้างเป็นทางขาวทางสว่างดูเพลินไปกับเนื้อเรื่องเพลินไปกับความฉลาดของเมาเพลินไปกับความขี้เล่นของจินชิถึงจะมีเรื่องเพศและเรื่องความรุนแรงบ้างแต่ก็ถูกนำเสนอแบบซอฟต์ๆอย่างเช่นตอนแรก
กเลยที่เมาโดนลักพาตัวโดนจับไปจริงๆแล้วเรื่องการลักพาตัวไปขายถือเป็นเรื่องใหญ่ระดับการค้ามนุษย์เมาควรที่จะตกใจกลัวและเมื่อเข้าไปอยู่ในวังหลังอาจจะต้องมีอาการซึมเศร้าอยู่พักใหญ่ๆเพราะว่าถูกจับไปขายอย่างโหดร้ายแต่อาจารย์นัทสึผู้เขียนเรื่องนี้ก็จงใจทำให้เรื่องซอฟต์ลงโดยทำเป็นเรื่องกึ่งตลกไปดูจากหน้าเมาในฉากนี้เป็นหน้าตาที่ตกใจแบบขำๆไม่ได้ตกใจหวาดกลัวสุดขีดอะไรขนาดนั้นแต่พอเรื่องเดินเข้าดาร์กไซด์คนดูบางกลุ่มอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันกันเลยทีเดียวก็เลยเกิดดราม่าขึ้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องแบบนี้ควรถูกนำเสนอหรือเปล่าฝั่งหนึ่งก็บอกว่านี่เป็นเรื่องความจริงของโลกที่ทำให้เราเข้าใจอีกฝั่งก็อาจจะบอกว่ามันไม่ควรถูกนำเสนอออกมาและไม่ควรจะเป็นเหตุผลให้กับการกระทำที่ไม่ถูกต้องซึ่งสำหรับผมแล้วถ้าเกิดเรื่องหมอยาโคมแดงมันเดินเรื่องแบบธรรมดาไปเรื่อยๆเรื่องนี้ก็ยังสนุกได้แต่จะขาดไดนามิกที่ลึกซึ้งไปการใส่เรื่องราวของอดีตจักรพรรดิไม่เพียงแต่จะตีแผ่เรื่องราวในวังของสมัยก่อนยังเป็นการบอกเราด้วยว่าการใช้ชีวิตเป็นชนชั้นสูงหรือเป็นระดับจักรพรรดิในราชวงศ์มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สุขสบายและอยู่ได้ง่ายๆซึ่งก่อนจะจากกันไปผมขอฝากคำพูดไว้หนึ่งคำถ้าเรื่องราวไม่มีดาร์กไซด์ก็ไม่อาจฝังใจคนดูได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่อยู่กันมาถึงตอนนี้ขอบคุณสมาชิกเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แยกย้าย